ต้อนรับคณะกรรมการประเมินเพื่อขอมีหรือเรื่องวิทยาฐานะชำนาญการข้าพเจ้านายสถิตต้นงามตำแหน่งครูอายุ31 ปีเกิดเมื่อวันที่ 5 กันยายน 2530 ปัจจุบันอยู่บ้านดงเปื่อยหมู่ที่ 3 ตำบลกุดหาคีนอำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ประวัติการศึกษาพุทธศักราช 2548 สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนรัตนบุรี อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์พุทธศักราช 2554 สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีครุศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาคณิตศาสตร์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์พุทธศักราช 2559 สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโทการศึกษามหาบัณฑิตสาขาการบริหารการศึกษาจากมหาวิทยาลัยบูรพาประวัติรับราชการ 8 ตุลาคม 2555 บรรจุแต่งตั้งตำแหน่งครูผู้ช่วยโรงเรียนวัดแหลมฉบังอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 3 8 ตุลาคม 2557 ดำรงตำแหน่งครูโรงเรียนวัดแหลมฉบังอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีเมษายน 2560 ย้ายมาอยู่โรงเรียนอนุบาลรัตนบุรีอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 2 หน้าที่ที่ได้รับมอบหมายงานฝ่ายบริหารวิชาการงานวัดผลประเมินผลโรงเรียนผู้ช่วยงานทะเบียนโรงเรียนงานเศรษฐกิจพอเพียงทำนาโรงเรียนตามโครงการกองทุนหมุนเวียนเพื่อโครงการอาหารกลางวันงานส่งเสริมสุขภาพอนามัยในโรงเรียนระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนลูกเสือเนตรนารีระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 ครูประจำชั้นนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3/2 การปฏิบัติการสอนรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นป .3/1 3/2 และ 3/3 สอนรายวิชาหน้าที่พลเมืองชั้นป .3/2 กิจกรรมลดเวลาเรียนเพื่อเวลารู้ชั้นป .3/2 กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนลูกเสือสำรองชั้นป .1 ถึงป .3 ชมรมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมชั้นป .1 ถึงป .3 องค์ประกอบด้านที่ 1 ด้านวินัยคุณธรรมจริยธรรมและจรรยาบรรณวิชาชีพการมีวินัยในตนเองยอมรับและถือปฏิบัติตามกฎกติกามารยาทขนบธรรมเนียมและแบบแผนอันดีงามของสังคมข้าพเจ้ามาทำงานและประชุมตรงเวลาปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายสำเร็จรุ่ร่วงด้วยดีแต่งกายถูกระเบียบตามที่กำหนดการรักษาและเสริมสร้างวินัยในตำแหน่งหน้าที่ราชการการปฏิบัติตามกฎหมายระเบียบแบบแผนทางราชการข้าพเจ้ามีความศรัทธาตามหลักศาสนายึดมั่นในระบอบประชาธิปไตยมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์วัฒนธรรมและสิ่งแวดล้อมการตรงต่อเวลาการอุทิศเวลาให้แก่ทางราชการและผู้เรียนอย่างต่อเนื่องข้าพเจ้ามาทำงานตรงเวลาทำงานที่ได้รับมอบหมายเสร็จตรงเวลาอุทิศเวลาในวันหยุดหรือนอกเวลาราชการและทำงานที่ได้รับมอบหมายสำเร็จรุ่ร่วงได้เป็นอย่างดีความซื่อสัตย์สุจริตในการปฏิบัติหน้าที่การรักษาผลประโยชน์ของทางราชการและไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อนข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์จริตโปร่งใสรักษาประโยชน์แก่ผู้รับบริการและทางราชการไม่เอาเปรียบหรือหลบหลีกเลี่ยงหน้าที่การสอนการรักษาความสามัคคีมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนร่วมงานองค์กรและชุมชนข้าพเจ้าปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายร่วมกับเพื่อนร่วมงานด้วยความสามัคคีมีน้ำใจไม่เอาเปรียบหรือหลบหลีกเลี่ยงการปฏิบัติงานการประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีข้าพเจ้ามีความอุตสาหะขยันอดทนมุ่งมั่นและรับผิดชอบต่องานที่ได้รับมอบหมายยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรมศรัทธาและปฏิบัติตามหลักศาสนาประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีตามหลักศาสนาพุทธยึดในหลักนิติธรรมและกระทำในสิ่งที่ถูกต้องเป็นธรรมและชอบด้วยกฎหมายยึดมั่นในการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและวางตัวเป็นกลางทางการเมืองมีส่วนร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยและสิ่งแวดล้อมการดำรงชีวิตอย่างเหมาะสมข้
ข้าพเจ้าดำรงชีวิตตามแนวทางหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงละเว้นอบายมุขและสิ่งเสพติดดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดีเหมาะสมกับสถานภาพตำแหน่งหน้าที่ประหยัดมัธยัสถ์และอดออมความรักและศรัทธาในวิชาชีพข้าพเจ้าสนับสนุนและร่วมกิจกรรมของวิชาชีพและทางวิชาการอย่างสร้างสรรค์สม่ำเสมอศึกษาค้นคว้าเริ่มสร้างสรรค์ความรู้ใหม่ๆมาใช้พัฒนางานในวิชาชีพเป็นผู้นำทางวิชาการในวงการวิชาชีพวิทยากรครูพี่เลี้ยงศูนย์เตรียมศึกษาระดับประถมศึกษาตอนต้นข้าพเจ้ารักษาชื่อเสียงปกป้องศักดิ์ศรีแห่งวิชาชีพและยกย่องเชิดชูเกียรติในวิชาชีพครูเสริมสร้างปลูกจิตสำนึกที่ดีแก่ผู้เรียนชุมชนและสังคมความรับผิดชอบในวิชาชีพข้าพเจ้าเอาใจใส่ถ่ายทอดความรู้ส่งเสริมการแสวงหาความรู้โดยไม่บิดเบือนปิดบังหรือหวังสิ่งตอบแทนประพฤติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพและแบบแผนพฤติกรรมตามจรรยาบรรณของวิชาชีพมีจิตอาสาจิตสาธารณะและมุ่งประโยชน์ส่วนรวมและประโยชน์ต่อทางราชการองค์ประกอบด้านที่สองด้านความรู้ความสามารถการเป็นผู้มีความสามารถในการจัดการเรียนการสอนข้าพเจ้าสามารถจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรอย่างเป็นระบบนำสื่อเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนพัฒนาปรับปรุงรูปแบบกระบวนการจัดการเรียนการสอนเพื่อประโยชน์อย่างสูงสุดแก่ผู้เรียนการพัฒนาตนเองเพื่อเพิ่มพูนความรู้และทักษะในสาขาหรือกลุ่มสาระที่รับผิดชอบหรือในงานที่รับผิดชอบข้าพเจ้าเข้ารับการอบรมตามโครงการพัฒนาครูรูปแบบโลกวงจรกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์เข้าอบรมการพัฒนาสมรรถนะครูในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อส่งเสริมการรู้จำนวน Numeracy ของนักเรียนระดับประถมศึกษาเข้าอบรมหลักสูตรเทคนิคการยกระดับผลสำเร็จทางการเรียนกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ระดับประถมศึกษาโดยการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning องค์ประกอบด้านที่ 3 ด้านผลการปฏิบัติงานผลการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนผลสำเร็จทางการเรียนก่อนเรียนและหลังเรียนรายวิชาคณิตศาสตร์นักเรียนมีผลการเรียนเพิ่มขึ้นคิดเป็นร้อยละ 32.45 ผลสำเร็จทางการเรียนของวิชาที่สอนเปรียบเทียบปีปัจจุบันกับปีที่ผ่านมาคะแนนเฉลี่ยของผลสำเร็จทางการเรียนเพิ่มขึ้นคิดเป็นร้อยละ 4.49 ผลการเปรียบเทียบผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานหรือ ONET ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนวัดแหลมฉบังปีการศึกษา 2558 กับปีการศึกษา 2559 ในรายวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มขึ้น 6.33 ที่เป็นร้อยละ 26.02 ผลการเปรียบเทียบการทดสอบความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติหรือ NT ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2559 กับปีการศึกษา 2560 ความสามารถด้านคำนวณลดลง 2.02 หรือคิดเป็นร้อยละ 5.23 ผลงานทางวิชาการครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทองกิจกรรมการแข่งขันอัจฉริยภาพทางคณิตศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 ระดับเครือข่ายรัตนวี 1 ประจำปีการศึกษา 2561 ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทองกิจกรรมการแข่งขันประติมากรรมระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 ระดับเครือข่ายรัตนบุรี 1 ประจำปีการศึกษา 2560 ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทองกิจกรรมการแข่งขันประติมากรรมระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 2 ประจำปีการศึกษา 2560 ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลรองชนะเลิศระดับเหรียญทองกิจกรรมการแข่งขันการผูกเงื่อนเดินทรงตัวและโยนบอลระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 ระดับเครือข่ายราชบุรี 1 ประจำปีการศึกษา 2560
ครับ